สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปองเพกาวนะคะวันนี้เราจะมาเล่นสเตรกันต่อนะคะมาต่อกันเลยกับตอนที่5รูฟท็อปหรือดาดฟ้านะคะตอนที่แล้วเรามาถึงสลามและโมโม่ก็ขอให้เราเอาเครื่องส่งสัญญาณไปติดตั้งที่ตึกสูงฝั่งตรงข้ามเพื่อติดต่อกับเพื่อนๆของเขานะคะงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าฝั่งตรงข้ามดูเหมือนจะมีเซิร์ฟแฮชแต่ว่าพอมีบอกให้กดร้องเหมียวได้เราก็เลยลองล่อมาอีกทางหนึ่งแทนดวงไฟแวบๆอย่าลืมกดความทรงจำด้วยนะคะคร่าวๆก็คือสมัยก่อนมีการจำกัดพลังงานโดยเฉพาะในสลัมแต่มีคนลุกขึ้นมาจุดไฟนีออนแล้วก็โดนจับตัวไปถึงอย่างนั้นผู้คนมีความหวังและเริ่มติดไฟในบ้านพวกกดขี่เลยทำอะไรไม่ได้ผู้คนจึงสามารถมองเห็นสีได้อีกครั้งเหมือนในโลกภายนอกตรงนี้เราต้องให้ปี12เปิดประตูเพื่อล่อเซิร์ฟมาตรงกลางจากนั้นก็ให้ปี12ปิดประตูอีกครั้งเพื่อขังเซิร์ฟไว้ตรงกลางแล้วเราก็สามารถกระโดดไปฝั่งตรงข้ามได้จากนั้นก็กิ้งถังมาเพื่อกระโดดไปต่อข้างในคือน่ากลัวมากส้มไปหมดวิธีเดียวที่ทำได้ก็คือวิ่งให้เร็วที่สุดเพื่อไปชั้นบนก่อนจะเปิดประตูแวะไปเอาความทรงจำตรงด้านหลังด้วยนีโอคอปคือหน่วยงานดูแลขยะพวกเขานำขยะจากชั้นบนลงมายังสลัมและพยายามพัฒนาแบคทีเรียกินขยะหลังคนสูญพันธุ์แบคทีเรียกลายพันธุ์และกินทุกอย่างและตอนนี้เราก็มีเซิร์ฟตอนนี้เราต้องเปิดประตูแล้วก็ปีนข้ามเข้ามาเพื่อดันหลังไปใต้คานคราวนี้ก็กระโดดขึ้นไปตรงนี้ตอนแรกเราพยายามจะล่อให้มันตกลงมาแต่สุดท้ายแล้ววิ่งหนีไปเลยน่าจะง่ายกว่าค่ะชั้นบนสุดเป็นลานกว้างมากเห็นแล้วแบบบอสปะเนี่ยพอเราสับสวิตช์เซิร์ฟได้ยินเสียงก็ตื่นกันหมดเลยจริงๆเราตายตรงนี้เยอะมากเพราะเราพยายามวิ่งเป็นวงกลมรอบๆพื้นเพื่อให้มันตกลงไปในรูจริงๆพอเราเปลี่ยนมาวิ่งไปรอบๆแทนก็ทีเดียวผ่านเลยซะงั้นพอเข้าลิฟต์ได้เซิร์ฟก็ล่วงลงไปเรียบร้อยถึงตอนนี้เราก็เอาเครื่องรับส่งสัญญาณมาเสียบในตอนนี้ B12 เล่าว่าเขาจำได้แล้วว่าเมืองนี้คือที่หลบภัยสิ่งที่ดูเหมือนดาวจริงๆแล้วคือไฟจากหลังคาที่ปิดเมืองอยู่มนุษย์สร้างเมืองนี้เพื่อป้องกันตัวจากโลกภายนอกแต่ไม่มีใครสามารถออกไปได้แต่ถ้าเรามาจากโลกภายนอกแสดงว่าโลกภายนอกกลับมาปลอดภัยอีกครั้งแล้วและเป้าหมายของ B12 ก็คือเปิดเมืองนี้ในตอนนี้เราจะนั่งถังกลับมายังสลัมเพื่อมาหาโมโม่อีกครั้งเราจะเข้าสู่ตอนที่6 The Slum Part 2นั่นเองนะคะดูเหมือนโมโม่จะไม่ได้อยู่ที่ห้องแต่เขาทิ้งข้อความไว้ว่าเขาอยู่ที่บาร์ดังนั้นก่อนที่จะไปหาโมโม่เราเลยว่าจะไปทำไซเควสให้เสร็จก่อนดีกว่าระหว่างเราพยายามคุยกับหุ่นยนต์ตัวอื่นๆและหาชีทเพนที่เหลือคนเฝ้าประตูบ้านเอเลียตบอกว่าถ้าอยากให้เอเลียตทำงานต้องให้เสื้อผ้ากับเขาเราก็เลยพรโชคของคุณยายนั่นเองซึ่งพอให้นางแล้วเอเลียตก็บอกว่าถ้ามีอะไรอยากให้ซ่อมก็บอกเขาได้พอกระโดดออกจากบ้านเอเลียตก็ถึงบาร์พอดีงั้นเราไปหาโมโม่กันเลยดีกว่าโมโม่น่ารักเชียวมีการแปะๆให้เรามานั่งเก้าอี้ด้วยในที่สุดเราก็ได้ยินการติดต่อจากภายนอกซึ่งก็คือบอลทาซานนั่นเองเขาบอกว่าเขาเจอทางขึ้นมาแล้วเราต้องไปทางท่อระบายน้ำแต่ว่าทางนั้นอันตรายมากเพราะมีเซิร์ฟเต็มไปหมดโมโม่เองก็บอกว่าท่อระบายน้ำเป็นที่ที่อันตรายที่สุดในสลัมแต่ถ้าคนอื่นหาทางขึ้นไปข้างบนได้พวกเขาก็อาจจะทำได้แต่ทันใดนั้นคนที่เราอยู่ตรงบาร์ที่ชื่อซีมัดก็ตื่นขึ้นมาบอกว่าไปไม่ได้หรอกโดยเฉพาะน้องแมวอย่างเราก่อนจะเดินออกจากบาร์ไปด้วยอารมณ์จอยพนักงานบาร์เล่าว่าซีมัดคือลูกชายของด็อกซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ประดิษฐ์อาวุธไว้สู้กับเซิร์ฟเมื่อหลายปีก่อนด็อกออกไปทดลองอาวุธแล้วไม่เคยกลับมาอีกเลยตั้งแต่นั้นมาซีมัดก็เปลี่ยนไปผมก็บอกว่าในโน้ตของด็อกถึงห้องทดลองลับและเราจะไปหาเบาะแสที่อพาร์ตเมนต์ของซีมัดกันเมื่อเราตามโมโม่มาถึงบ้านซีมัดเขาจะมอบสมุดโน้ตของด็อกเพื่อให้เราใช้กระตุ้นความทรงจำของซีมัดเพื่อหาห้องทดลองลับและอาวุธสำหรับสู้กับเซิร์ฟให้เจอตอนนี้เรากลัวว่าถ้าเขาไปคุยกับซีมัดแล้วเนื้อเรื่องอาจจะดำเนินต่อไปเราเลยอยากทำไซเควสที่เหลือให้เสร็จก่อนเริ่มจากชีทเพนที่ยังไม่ครบหลังจากลองเดินหาที่ต่างๆสักพักแล้วก็พบว่าเราพลาดชีทเพน6/8บนชั้นข้างเตียงในห้องเคลเมนไทน์ไปพอเราเอาไปให้นักดนตรีเขาสังเกตเห็นชีทเพนตรงผนังว่ายังขาด2/8อีกอันหนึ่ง
ระหว่างที่เราหาบังเอิญไปเจอตู้กดเครื่องดื่มชูกำลังอีกอัน ถ้าขึ้นมาจากร้านเสื้อผ้าของคุณยาย เราจะขึ้นมายังดาดฟ้าที่มีหุ่นยนต์1 ตัวนั่งอยู่มองทางซ้ายก็จะเห็นตู้กดเท่ากับนี่คือกระป๋องที่ 3แต่เราใช้ไปแล้ว1 กระป๋องสำหรับสายไฟและของที่เหลืออยู่ในตลาดต้องใช้3 กระป๋องแสดงว่ายังเหลืออีกกระป๋องหนึ่งกระป๋องนี้เราหานานมากคือจากร้านคุณยายให้เดินตรงเข้าไปในตรอกเล็กๆที่มีหุ่นยนต์นั่งดูทีวีอยู่พอโดดขึ้นไประเบียงด้านบนก็จะเจอตู้กดอีกอันตู้นี้ซ่อนโหดมากพอสั่งกระป๋องแล้วเราก็กลับไปหาพ่อค้าในตลาดสิ่งนั้นก็คือความทรงจำที่บอกว่าแต่ก่อนนั้นหุ่นยนต์ถูกสร้างมาเพื่อทำความสะอาดก่อนที่มันจะเริ่มเรียนแบบมนุษย์หลังจากหามานานนั้นในสุดเราก็เจอชีทเพลงอันสุดท้ายเดินไปตามท่อไปทางบ้านคาร์เมนไทน์ก่อนถึงบ้านจะมีระเบียงบ้านข้างๆอยู่ด้านขวาชีทเพลงอยู่บนโต๊ะสรุปชีทเพลงที่พลาดทั้ง2 ครั้งอยู่ใกล้กันแค่นี้เองเอาชีทเพลงสุดท้ายไปให้น้องดนตรีนางก็เล่นเพลงให้เราฟังแล้วเราจะได้รับถ้วยรางวัลไซเควสน่าจะครบหมดแล้วดังนั้นกลับไปที่เนื้อเรื่องหลักกันดีกว่าค่ะงั้นเราไปหาซีมัดกันแน่นอนว่านางไล่เราจะแต่เราต้องให้สมุดโน้ตของด็อกดูเหมือนว่าซีมัดก็ไม่รู้ว่ามีห้องทดลองลับในบ้านเหมือนกันและในตอนนี้ถ้าเรากระโดดขึ้นไปบนชั้นก็จะเห็นปุ่ม3 เหลี่ยมควรเลยจ้ะดูเหมือนต้องใช้โค้ดอีกแล้วคนไปเรื่อยๆก็จะเจอข้อความแปลได้ว่าเวลาจะบอกเองซึ่งเราจะเห็นว่าเหนือโซฟามีนาฬิกา4 อันเท่ากับรหัสพอดีเอาภาพติดหัวรหัสก็คือ2511นั่นเองเมื่อประตูห้องเปิดซีมาก็บอกว่าพิมพ์เขียวที่เห็นน่าจะเป็นอาวุธที่ด็อกสร้างขึ้นในตอนนี้เราต้องหาเบาะแสในห้องมีข้อมูลมากมายเช่นเซิร์ฟกันแบคทีเรียสมัยที่ยังมีมนุษย์อยู่พวกมันกินทุกอย่างมองเห็นในที่มืดกลัวแสงจ้าพร้อมเครื่องหมายตกใจ3 อันชั้นหนังสือด้านข้างมีกล่องอยู่ข้างบนซึ่งเมื่อปักลงมาก็จะเห็นเครื่องมือติดตามที่พังไปแล้วบนโต๊ะจะมีหนังสือพิมพ์เล่าว่าหุ่นยนต์ไม่สามารถควบคุมเซิร์ฟได้แล้วพวกมันเริ่มกินโลหะส่วนกระดาษอีกฝั่งเป็นพิมพ์เขียวของดีฟลักเซอร์ซึ่งเป็นปืนพกยิงแสงซึ่งได้รับการทดลองและฆ่าเซิร์ฟได้20 ตัวต่อวินาทีพอเราเอาเครื่องติดตามไปให้ซีมาเขาบอกว่าปกติด็อกใช้เพื่อติดตามเขาดังนั้นมันน่าจะกลับกันเพื่อใช้ติดตามด็อกได้ซีมาดีใจมากที่พ่อของเขาอาจยังมีชีวิตอยู่เอเลียบอกว่าจะซ่อมของให้ใช่ไหมเราเอาไปให้เขาซ่อมกันพอซ่อมเสร็จแล้วเราก็เอากลับมาให้ซีมาปรากฏว่าเจอสัญญาณจริงๆเราก็เลยเดินตามซีมาที่หาสัญญาณไปเรื่อยๆจนมาถึงประตูที่หุ่นยนต์2 ตัวเคยบอกว่าผู้ดูแลเปิดได้พอซิมัสเปิดประตูเข้ามากับเราก็จะมีประตูอีกบานแต่พอเห็นใครของเซิร์ฟซิมัสไม่กล้าไปต่อเพราะเขาวิ่งไม่เร็วเท่าแมวอย่างเราซิมัสจึงให้แบตกับเราเพื่อที่ด็อกจะได้รู้ว่าเราเป็นเพื่อนพอเราเข้าไปทางซ้ายมือจะเห็นความทรงจำพอดี V12 บอกว่ากำแพงขนาดใหญ่นี้คือเส้นแบ่งระหว่างสลัมกับมิดทาวน์เส้นแบ่งสังคมอีกอย่างก็คือการที่คนในมิดทาวน์ที่ขยับลงมาในสลัมซึ่งเป็นสิ่งที่แย่มากและอาจเป็นเหตุผลให้มนุษย์ตายจากไปและเมื่อเราเดินกลับไปทางขวาเราจะเข้าตอนที่7 Dead End หรือทางตันงั้นวันนี้เราพอกันแค่นี้ก่อนเจอกันในวิดีโอหน้านะคะขอบคุณค่ะ